อย่างช่วงเนี่ยเราจะหยุดหรือหยุดพักษาการบาดเจ็บหรือต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงประเมินผลตัวเราเองว่าเราพร้อมแค่ไหนนะครับในมันยังแบบปึงปังนอนแล้วฝันละเมอเราเจ็บด้วยบางครั้งเราก็ไม่เจ็บไงน็อกเร็วไงโป้งปุ๊บน็อกไว้สบายพี่ไอ้นี่มันไม่ซับช่องพี่อ่ะใครไม่กดซับนี่เหรอนี่ไม่ใช่นี่เหรอไม่กดซับนี่เลยไอ้ไม่กดซับเหรอกดซับให้ด้วยกดจะไหมไอ้กดซับให้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับที่ช่องบัวขาวบนชาเมฆครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเก็บตัวการเตรียมตัวนะครับขึ้นชกนะครับแล้วก็หลังชกหรือเรื่องการเตรียมตัวเกี่ยวกับการหรือเกิดอาการบาดเจ็บเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับหรือหลังชกเสร็จเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าหลังชกเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถามมาหลังชกเนี่ยเราจะหยุดหรือหยุดพักษาการบาดเจ็บหรือต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงมาถึงเรื่องการก่อนชกนะครับแล้วก็เตรียมตัวว่าการเตรียมตัวมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการเตรียมตัวแล้วก็การที่จะวิชาการกีฬาเข้ามาช่วยนะครับเรื่องฟื้นฟูเรื่องกายภาพร่างกายของเราเองนะครับเพราะว่าการซ้อมแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้แรงแล้วก็ใช้ร่างกายเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกวันเช้าเย็นซ้อมอย่างเดียวเนี่ยกล้ามเนื้อต้องเกิดอาการตึงเกิดอาการเคล็ดเกิดอาการอักเสบอะไรแน่นอนอย่างแน่นอนครับโดยที่เราคิดว่าเรากล้ามเนื้อเราแข็งแรงจริงๆเรามันการแข็งแรงมันก็แข็งแรงเกินเนี่ยบางครั้งเราซ้อมบำรุงกินไข่นมแดงบางครั้งข้างในมันยังแบบปึงปังนอนแล้วฝันละเมอเช็ดเองก็ยังมีเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมมันต้องมีระบบของมันช่วงที่เราก่อนชกนั้นเราซ้อมมาตลอดซ้อมจนร่างกายมันกล้ามเนื้อในแข็งปักเลยนะครับแล้วเส้นเอ็นเส้นขามันก็จะเป็นเส้นพวกเอ็นนะครับตามเนี่ยตึงเพราะมันต้องวิ่งทุกวันวิ่งเยอะนะครับแล้วก็เป็นเส้นเอ็นที่ตึงแล้วก็พอตึงเสร็จเนี่ยเราก็ยืดธรรมดาปกตินะครับแล้วก็มีโค้ชมีอะไรมายืดทุกวันนวดทุกวันทั้งยืดทั้งนวดทั้งแช่น้ำเย็นแช่น้ำแข็งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องรักษาตามแบบวิชาการกีฬาอยู่แล้วนะครับพอหลังจากนั้นพอช่วงที่แบบเราก็รู้สึกว่ามันก็ผ่อนคลายเรื่องเจ็บเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นมากแต่ว่าช่วงอาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่ตึงซ้อมแล้วอาจจะไปโดนกระแทกใส่กันอะไรเงี้ยฮะสิ่งสำคัญก็คือกล้ามเนื้อมากกว่านะครับจะเป็นกล้ามเนื้อที่ตึงแล้วก็ทำให้เราแบบเวลาซ้อมปุ๊บมันก็จะออกแรงเตะออกแรงต่อยออกแรงสะบัดทำให้เกิดอาการแบบกระตุกเป็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่ระยะเวลาการขึ้นชกเนี่ยมันต้องไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ทันยังไงก็มันต้องเจ็บเยอะนะครับถ้าเป็นนักฟุตบอลก็เรียบร้อยนั่งดูเขาเล่นเลยก็เป็นนักมวยก็สำคัญเพราะว่าต้องใช้แรงเตะแรงเข่าแรงสเต็ปบนนะครับมันต้องใช้อยู่แล้วขานี่สำคัญเสร็จปุ๊บหลังจากเป็นปุ๊บโอ้การบูรณะเรื่องการที่จะมารักษาตัวนี่เรื่องใหญ่แล้วหลังจากนั้นมาแช่นะครับน้ำแข็งก่อนเลยเป็นชั่วโมงเลยแช่เย็นเตี้ยจนแบบขานี่ไม่รู้สึกตัวครับแช่แล้วแช่อีกแช่แรกๆต้องแช่น้ำแข็งอย่างเดียวแช่ให้มันไม่รู้สึกอะไรเลยเย็นเช้าสักสองเที่ยวพอหลังจากนั้นเราก็มาลูบครับน้ำมันนะครับนวดคลายพอเกิดขึ้นนะครับแช่น้ำเย็นเนี่ยทุกคนก็รู้นักกีฬาก็รู้นะครับว่ามันเป็นยาวิเศษมากเพราะมันจะเข้าไปเย็นแล้วมันจะทำให้บาดแผลที่เรื่องเอ็นเรื่องอะไรให้มันสมูทเหมือนกับไปแช่เย็นให้มันเน่าจะเสียอย่างแช่เย็นมันยังไม่เสียเลยนะเหมือนกันนี่เข้าไปแช่ปุ๊บมันก็จะทำให้เขาเรียกว่ามันถูกวิธีนะครับหลังจากนั้นเราก็นวดมาครึ่งนะครับมาแล้วก็สิ่งที่ไม่ได้เราก็ต้องกินยาพวกยาแก้อักเสบอยู่แล้วเราเจ็บด้วยบางครั้งเราก็ไม่เจ็บไงน็อกเร็วไงโป้งปุ๊บน็อกไว้สบายบางไฟที่เจ็บก็เจ็บมากนะครับเจ็บจนแบบบางครั้งเคยโชคแบบพอข้างนอกมันแข็งแรงใช่ไหมแต่ว่าข้างในเราทนไม่ได้ข้างในอาจจะโดนข้างนอกบุกกระเทือนเขาข้างในเคยฉี่เป็นเลือดก็มีฉี่เป็นแดงแป๊ดเลยเป็นเลือดออกเพราะว่ามันช้ำข้างในแล้วก็มาหายาพวกสมุนไพรพวกกินน้ำร้อนช่วยสมุนไพรครับหลังจากนั้นเราก็มาบูรณะเกี่ยวกับพวกเนี่ยแช่น้ำเย็นน้ำร้อนเข้าห้องสตีมเขาเรียกห้องสตีมนะพวก
สมุนไพรห้องเนี่ยอย่างเงี้ยดีนะครับแนะนำเลยเขาเป็นคนไปสื่อพวกข้างนี้เข้าไปมันก็จะเป็นทำให้เราบูรณะข้างในได้นะครับใช้ระยะนานไหมก็อยู่ที่ความเจ็บเยอะเจ็บน้อยด้วยแหละว่าเราจะเจ็บเยอะเจ็บน้อยแค่ไหนนะครับอยู่ที่อาการอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นหรือว่าข้อกระดูกพวกนี้กระดูกก็อาจจะนานหน่อยจริงพวกอาหารเนี่ยสำคัญจริงอาหารครับพวกอาหารเสริมเนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับเราก็ต้องมาบำรุงอาหารเสริมพวกยังไงก็ไม่พ้นพวกไข่นมแบนบ้านเรานี่แหละเนาะไข่นมแบนกินพวกโปรตีนอาจจะมีโปรตีนแล้วแต่สำนักใครในสำนักนั้นเพื่อที่จะสรรหามาทำให้ตัวเราเองมีพลังซ้อมได้นะครับช่วงเวลาเก็บตัวการจะชกเนี่ยก็สำคัญนะครับเพราะว่าต้องร่างกายเนี่ยสำคัญเพราะว่าต้องดูแลอย่างหนักครับแต่ว่าอาหารเสริมเนี่ยต้องมีจริงแล้วการซ้อมเป็นนักกีฬาเนี่ยส่วนมากจริงกินแค่2 มื้อนะครับเช้ากับช่วงเย็นบ่ายๆก็ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเขาก็จะหลับจะนอนแล้วก็ไม่มีเวลากินตื่นมาก็อาจจะกินพวกอาหารย่อยพวกกล้วยผลไม้อะไรครับก็เริ่มซ้อมได้ให้มันผ่อนให้มันรู้สึกว่าเดินเลยการเตะยืดจนแบบขามันต้องติดขามันต้องติดนะครับขามันต้องติดหูติดอะไรยืดอย่างนั้นขนาดนั้นเลยการดูแลตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆครับโอเคครับก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับเทคนิคการบัวขาวทั้งดูแลการขึ้นก่อนชกนะครับแล้วก็หลังชกการที่จะเตรียมตัวแต่ละครั้งเนี่ยต้องเป๊ะขนาดจะเดินทางไปไหนจะเดินจะขึ้นชกเนี่ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะเดินข้ามถนนเนี่ยยังไม่กล้าเดินเลยครับกลัวมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวก็มีนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับหรือการที่จะวิ่งต่างๆนี่ข้างถนนในบางครั้งเนี่ยต้องให้คนแบบวิ่งข้างแนบข้างอันตรายครับต้องดูแลขนาดนั้นเลยบางครั้งจะเดินเนี่ยตีนเปล่าเนี่ยไม่ได้เลยครับต้องใส่รองเท้าอย่างเนี้ยบต้องระวังทุกวินาทีก้าวเดินไปปุ๊บตะปูเฉียวชึบเรียบร้อยนิดเดียวก็เป็นได้นะครับหรือหนามทิ่มปูเข้าไปปุ๊บด้วยปุ๊บพองบวมเรียบร้อยเหมือนกันเหมือนไก่เวลาจะขึ้นชกโดนตะขาบกัดโดนหนามเฉียวตีนิดเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนี้ต้องระมัดระวังเพราะพี่พวกเขาจะดูแลอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับโดยที่แบบพอจะขึ้นชกนี่เราต้องเนื้อหอมแล้วไงมันต้องดูแลก่อนไม่ใช่ปล่อยให้ไม่เป็นไรนั่นแหละยิ่งซ้อมไปก็ยิ่งอันตรายเกิดขึ้นฝากถึงนักกีฬาทุกคนครับดูแลร่างกายตัวเองนะครับทั้งบอดี้ทุกอย่างให้สมบูรณ์ก่อนที่จะไปแข่งก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับก่อนแข่งทั้งนักวิ่งนักอะไรต่างๆว่าเฮ้ยเราประเมินผลตัวเราเองว่าเราพร้อมแค่ไหนนะครับ10 กิโลเนี่ยเราวิ่งได้ขนาดไหนหรือว่าภายใน3 ยกหรือ5 ยกเนี่ยนักมวยเนี่ยมันจะมีพลังขนาดไหนยืดหยุ่นได้ขนาดไหนพลังจะถึงไหมเนี่ยต้องประเมินมันต้องประเมินค่าออกมาปั๊บนะครับการประเมินอยู่ตรงไหนการประเมินก็ต้องอยู่ที่ซ้อมเตะเป้ากี่นาทีกี่ยกเราเหนื่อยแค่ไหนนะครับเราก็ประเมิน3 ยกเนี่ยต้องออกขนาดไหนออกแรงขนาดไหนถ้าเกิดประเมินรูปซ้อมปุ๊บเนี่ยขึ้นไปวิธีแรงเตะ5 ที3 นาทีเมื่อกี่นาทีที่เหลือเราจะทำยังไงมันไม่ได้นะครับต้องประเมินตัวเองขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็สาระดีๆในการเตรียมตัวการก่อนแข่งหลังแข่งทำยังไงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็กดนี่ปิ้งให้กำลังใจกันเหมือนเดิมเนาะแล้วก็กดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้ด้วยอีกอย่างหนึ่งก็กดซุปเปอร์แตงนี่คำว่าซุปเปอร์แตงนี่ท่านใดที่อยากจะให้พี่บัวขาวพูดถึงเรื่องการต่อสู้แบบไหนยังไงคอมเมนต์มาได้เลยสิไปเฮ็ดให้เบิ่งนะครับจังใดก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับเฮ้ยเสียงนกกระหัวจุกมันกรี๊ด